ไส้กรอกอีสานร้อนๆมาแล้วค่ะมีทั้งแบบเปรี้ยวและไม่เปรี้ยวชอบแบบไหนกันคะใครที่กำลังมองหาสูตรทำไส้กรอกอีสานวันนี้เรามีสูตรมาแจกกันค่ะพร้อมกับวิธีการมัดไส้กรอกแบบมืออาชีพสูตรนี้ทำง่ายค่ะขายดีแน่นอนเพราะเป็นของโปรดของหลายๆคนหรือใครอยากจะทำไส้กรอกอีสานกินเองที่บ้านรับรองสูตรนี้ก็อร่อยชัวร์แบบไม่ต้องเดาสูตรกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะใช้รากผักชี 8-10 รากนะคะเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะเพื่อสะดวกในการตำเดี๋ยวเราจะตำพร้อมกับกระเทียม1ถ้วยนะคะ1ถ้วยก็ประมาณ150 กรัมค่ะสูตรนี้เราจะใช้หมูบด2 กิโลนะคะตามด้วย3 เกลือค่ะ3 เกลือก็คือรากผักชีกระเทียมกับพริกไทยนะคะเราใช้เป็นพริกไทยป่นค่ะใส่พริกไทยป่นลงไป50 กรัมค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทราย10 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำหนัก125 กรัมค่ะใส่ผงปรุงรสลงไป5 ช้อนโต๊ะน้ำหนัก70 กรัมสำหรับผงชูรสเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเราใส่ลงไปแค่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ8 ช้อนโต๊ะเราใช้ช้อนสั้นเลยนะคะเพื่อนๆใช้ช้อนสั้นในการตวงได้เลยค่ะซอสถั่วเหลืองฝาเขียว5 ช้อนโต๊ะค่ะทีนี้เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากับหมูบดเลยนะคะเราจะผสมทุกอย่างให้หมูบดดูดซึมเครื่องปรุงเข้าไปก่อนค่ะก่อนที่จะใส่ข้าวลงไปนะคะหลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะใส่ข้าวลงไป 1,500 กรัมค่ะแนะนำนิดนึงนะคะข้าวที่เราหุงใส่ในไส้กรอกอีสานเราควรจะหุงแบบไม่ให้แฉะจนเกินไปนะคะตอนหุงข้าวให้เป็นเม็ดเป็นตัวสวยค่ะแล้วก็ตอนที่เราใส่ข้าวลงไปในหมูบดอย่าใส่ตอนที่ข้าวยังร้อนอยู่นะคะเพราะจะทำให้ไส้กรอกอีสานของเราเน่าได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมหมูบดกับข้าวให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นในขั้นตอนสุดท้ายค่ะโอเคไม่เป็นไรมั้งยังตัดไม่หมดใส่ลงไปในขั้นตอนสุดท้ายได้เลยค่ะวุ้นเส้นถ้ารู้สึกว่ามันยังยาวไปเราก็ตัดให้มันเส้นเล็กลงหน่อยนะคะเส้นสั้นๆจะทำให้ตอนที่เรายัดในไส้กรอกมันจะยัดง่ายหน่อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผสมของไส้กรอกอีสานของเราเดี๋ยวเราเตรียมไปยัดไส้กันนะคะเพื่อนๆเนื่องจากวันนี้เราไม่ได้ใช้ไส้สดนะคะเราใช้เป็นไส้คอลลาเจนค่ะแต่เราลืมนำไส้คอลลาเจนไปแช่น้ำก่อนจริงๆไส้คอลลาเจนเราจะต้องแช่น้ำก่อนประมาณ 15-30 นาทีนะคะลักษณะไส้คอลลาเจนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะใช้ความยาวแค่ไหนเราก็รูดออกมาเลยนะคะแล้วก็ตัดไปแช่น้ำค่ะสะดวกดีนะคะเราไม่ต้องล้างไส้ให้ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ผลิตภัณฑ์เพื่อนๆจิ้มดูได้เลยนะคะสินค้าตัวนี้เขามีฮาลาลด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวมุสลิมที่ต้องการนำไปทำไส้กรอกข้าวไส้กรอกเนื้อสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะหรือเลือกซื้อได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยค่ะเราจะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไส้คอลลาเจนเราก็จะมีความนิ่มตัวลงค่ะทีนี้เรามายัดไส้กรอกกันค่ะโดยที่เราจะใช้กระบอกตัวนี้นะคะเป็นกระบอกทำไส้กรอกที่สะดวกดีค่ะน้ำหนักเบาราคาถูกแล้วก็ทำไส้กรอกอีสานได้ง่ายๆเลยค่ะเราจะบีบอัดยัดไส้ลงไปแต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องเผื่อพื้นที่ตอนมัดด้วยค่ะให้เหลือพื้นที่นิ่มๆไว้หน่อยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเชือกมามัดให้เป็นลูกๆนะคะต้องค่อยๆปล่อยเนื้อหมูลงไปในไส้แบบนี้เลยค่ะถ้าเรายัดไส้แน่นจนเกินไปตั้งแต่ตอนนี้เราจะต้องเสียเวลามาลูดเนื้อหมูออกจากไส้อีกค่ะไม่งั้นเดี๋ยวตอนมัดก็จะทำให้แน่นจนเกินไปแล้วก็ทำให้ไส้แตกได้ค่ะเดี๋ยวเรายัดไส้เสร็จแล้วเราจะสอนวิธีการมัดไส้กรอกอีสานแบบฉบับมืออาชีพด้วยนะคะโดยลูกชายเราเองค่ะเขาจะใช้สกิลการผูกเบ็ดตกปลาเพราะวิธีการผูกไส้กรอกอีสานมันใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะลูกชายเขาทำช่องตกปลาค่ะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตกปลาเหมือนกันฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหลังจากที่เรายัดไส้ได้เยอะแล้วนะคะมาดูวิธีการผูกไส้กรอกอีสานกันค่ะโอเคขั้นตอนแรกอย่าแม่จะสอนวิธีการมัดนะอันนี้มัดมาบ้างแล้วต่อไปสมมติตรงนี้เป็นเหมือนตรงหัวนะแม่จะเริ่มใหม่นะอันนี้ก็มัดแบบธรรมดาเลยเนี่ยมัดแบบธรรมดาแบบนี้ไปสมมติว่าตรงนี้มันคือหัวไอ้ตรงหัวเนี่ยง่ายๆตรงนี้ง่ายมากก็คือสมมติมันไม่มีเชือกนะแม่ก็เอาเชือกเข้าไปร้อยแล้วก็จับออกมานี่
ง่ายๆดึงปึ๊บตรงนี้สมมติตรงนี้ไม่มีตรงนี้สมมติตรงนี้เป็นหัวเสร็จปุ๊บแม่ก็จับวันนี้อยากได้ชิ้นประมาณ2 นิ้วเราก็ทาบไปแล้วก็กดตรงนี้นี่เราก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็เอานิ้วกลางขั้นไว้ขั้นเชือกไว้แล้วเอาเชือกที่เราตัดไว้ค่อมไปฝั่งนู้นพอค่อมฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บเอามือร้อยเข้าไปตรงข้างในนี้ไปดึงเชือกออกมานี่ทำให้ดูช้าๆเลยพอดึงเสร็จปุ๊บแม่มือนี้2 นิ้วนี้แม่ก็ต้องบีบไว้ก่อนแล้วก็เอาค่อยๆดึงไล่ออกมาดึงนี่ตอนดึงไม่ต้องดึงแรงมากดึงแค่พอแบบตึงมือพอแล้วแม่พอตึงมือแล้วเราก็ขยื่นให้มันล็อกแล้วก็ตึงไว้อย่างนี้นะจังหวะตอนแม่ จังหวะตอนแม่ร้อยถ้าคิดว่าตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเริ่มตึงเริ่มพองแล้วแม่ต้องบีบไล่อากาศไม่ใช่ไล่อากาศอย่าบีบไล่เนื้อให้มันออกไปไม่งั้นตอนเรามัดอีกทีหนึ่งมันจะตึงแล้วจะแตกพอได้หลวมๆแบบนี้เราก็ทำเหมือนเดิมมาร์กจุดแล้วก็นิ้วกลางแล้วก็คราวนี้เราอยากได้ขนาดเท่าเดิมแล้วก็พับแล้วก็จับจีบตรงที่เรามัดไว้ได้ขนาดที่ต้องการเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมเอานิ้วกลางออกมาแล้วเอาเชือกพวกนี้ค่อมไปด้านหน้าค่อมเสร็จปุ๊บไปเกี่ยวสายที่เอาไว้ข้างหน้าดึงกลับมาแล้วก็ดึงพอให้ตึงมือได้แล้วมาเราไปทำแบบเร็วๆให้ดูนะปึ๊บนี่ปึ๊บเนี่ยประมาณนี้ง่ายๆคราวนี้พอตอนจบถ้าไส้กรอกมันเหลืออะไรเราบีบออกใส่กระมังแล้วก็เก็บไปนะผมแล้วก็เหลือพอให้จับหน่อยนึงคราวนี้เราจับอย่างนี้ปิดจับให้แน่นเสร็จปุ๊บเราทำแบบเมื่อกี้ที่เอานิ้วกลางวางไว้ก็พันไป1 รอบนะ ดึงรอบนี้มันจะเหมือนในข้อที่ผ่านมานะแต่ว่าตอนจบเราจะต้องพันเพิ่มอีกพันเข้าไปแล้วก็จบสายเหมือนแบบมัดแบบปกติทุกคนนี่พันไปหลายๆรอบได้นะนี่มัดแบบปกติสัก2 รอบก็น่าจะอยู่แล้วเชือกมันใหญ่ไปโอเคมันมีเชือกมันใหญ่ไปหน่อยวันนี้หาเชือกได้มันไซส์มันใหญ่ไปหน่อยนะครับทุกคนปกติแล้วเชือกต้องเป็นเส้นเล็กกว่านี้หน่อยถึงจะมัดแบบแน่นแล้วก็โอเคกว่าโอเคประมาณนี้ตรงนี้เราก็เหลือไว้มัดอย่างนี้ได้เหลือไว้ห้อยนี่อย่างนี้เราก็ไปห้อยตามราวตากผ้าหลังจากที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปผึ่งลมค่ะตากผึ่งลมไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงในกรณีที่ทำไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวก็คือมัดใส่ถุงแช่ตู้เย็นพร้อมนำมาย่างขายหรือย่างกินได้เลยค่ะการที่เรานำไส้กรอกอีสานไปผึ่งลมจะทำให้ผิวด้านนอกของไส้แห้งดีแล้วก็ตอนที่เรานำไปย่างเนี่ยจะทำให้หนังกรอบค่ะก่อนที่เราจะนำไส้กรอกไปผึ่งแดดนะคะเราต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มที่ไส้กรอกก่อนนะคะพอดีว่าเราลืมกดถ่ายเพื่อนๆอย่าลืมใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มระบายลมออกด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตอนเรานำไปย่างเนี่ยไส้กรอกมันจะระเบิดได้ค่ะอีกอย่างอาจจะทำให้ไส้แตกตอนที่เรานำไปผึ่งลมได้ค่ะและอีก1เคล็ดลับก็คืออย่าจิ้มเยอะจนเกินไปนะคะลูกนึงจิ้มแค่ประมาณ 1-2 ที่ก็พอค่ะไม่งั้นตอนที่เราไปย่างเนี่ยไส้กรอกมันจะแห้งจนเกินไปตอนนี้ถึงขั้นตอนแกะเชือกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปย่างกันแล้วค่ะสำหรับการย่างเราจะใช้ไฟอ่อนในการย่างนะคะและเทคนิคการย่างก็คือพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวทั่วทุกด้านและทำให้สีของไส้กรอกอีสานสวยทั่วกันทั่วทั้งลูกค่ะและตอนที่เราเสิร์ฟขายเราก็จะใส่กระหล่ำปลีพริกสดพริกจินดาสีเขียวสีแดงแล้วก็เป็นพวกขิงนะคะขิงดองหรือว่าขิงสดก็ได้ค่ะเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะกินคู่กันก็ยิ่งเสริมความอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็หวังว่าคลิปของเราจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าเป็นไปได้ช่วยกดติดตามหน่อยนะคะเพราะมันคือกำลังใจของคนทำคลิปเลยค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ